กำลังเอาคนออกจากรถเก๋งวาล์วภูมิครับของคนออกมาจากรถเก๋งยัดมาเต็มพิกัดเลยนะครับวันนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะครับใส่เครื่องมาเต็มพิกัดผมแน่นมาขนาดนี้ด้วยแน่นไอ้ที่เป็นดีเจอะไรกันลูกหัวมวลแม่แหละคอยนี้แล้วพี่บอกแม่นโอ้เอฟซีบ่นี่แฟนคลับด้วยนี่เนาะพอลงโป่งเป้งพอลงโป่งเป้งต้องจวดได้ว้าวเจอครับน่าเคยได้ยินบ้างหน่อยคนน้องหัวมวลต้องคุ้นๆไหมเนาะพอลงโป่งเป้งแล้วจวดเราได้โอ้ยขอบใจพี่น้องที่สอยกันแซ่เนาะเขามาทั้งคนไทยคนลาวเลยครับคนต่างประเทศน้องเก๋ก็แซ่ไปกับทางฮอลแลนด์ทั้งยังกับเขามาหลายนะตอนนี้เนาะจะมีการช่วยเหลือมาจากต่างประเทศนำเนาะโอ้จากประเทศอื่นนำนะครับนี่คันสีขาวนี่นั่นแหละคันเดียวมีคันเดียวไปแข่คันถ้าเกิดหมู่ค่อยอีกคนนึงเขาว่าจะไปอยู่รู้ว่าขอญาติเมียได้ไหมขอญาติเมียได้ก็จะไปแล้วท่านก็นี่ท่านจองไปวะทำเอกสารแล้ววะอย่างนู้นค่อยติดต่อแล้วไม่ถึงเช้า6 โมงค่อยไปหาอยู่ที่นั่นก่อนอันนี้รถนี่ไปจอดอยู่ไหนนี่เรือนอยู่แล้วเรียนอยู่แถวโนโมคัมส่งโลเคชั่นให้ในไลน์ครับที่ต้องขอไลน์ดูจุดเกิดด้วยประมาณ6 โมงก็จะบอสนี่จะดักเปิดรถข้ามเลยประมาณถ้าเกิดอย่างนี้ก็ได้ขอไลน์ถ้าอย่างนี้ดีไหมคือรถอาจจะไปช้ากว่ารถค่อยไปก่อนเลยแล้วจะขอเบอร์ไว้เพราะยังไงผมไปเร็วกว่าเพราะว่าคันนี้ทุกหนักขนาดนี้เนี่ยไปเร็วไม่ได้แน่นอนติดป้ายไหมติดป้ายให้เลยมีป้ายเดี๋ยวมีป้ายตัวนี้เลยเดี๋ยวติดข้างหลังให้ไงหลังสุดตอนหลังสุดข้างข้างเหรอติดข้างฝั่งนี้ก็ได้เพราะรถคนวิ่งฝั่งไหนล่ะรถวิ่งฝั่งขวาโอ้ยของพี่น้องคนออกมาจากรถบ่าวพุ่มได้ครับนี่นะของรถเก่งนั่นนี่คนออกมาจากรถบ่าวพุ่มได้ครับนี่นะวันนี้ธรรมดาได้กองเอเล่เลยครับพี่น้องครับฮอดอัตตปือเนี่ยนอน1,000,000%นะครับหิวขนมไหมลูกทานได้นะขนมทานได้นะทานได้น้องทานได้ทานได้เพราะว่าเรามาทำงานช่วยกันก็ต้องทานได้นะไม่ต้องเกรงใจนะยังไงก็ถึงนะครับอัตตปือดูของภายในรถยัดมาเต็มพิกัดนะครับที่เราจะขนไปในวันพรุ่งนี้นะครับที่จะเดินทางไปอัตตปือเนาะที่เต็มแล้วนี่มีใครสนใจจะไปกับผมได้นะครับมีใครสนใจอยากจะไปกับคุณกันนะครับเชิญนะครับใครสนใจจะไปแต่บอกไว้ก่อนนะครับว่าไม่มีกำหนดต้องขอบคุณพี่ปิ๊กด้วยเนาะขอบคุณพี่ปิ๊กนะครับที่อยู่อัตตปือทักมาตลอดนะครับอำนวยความสะดวกให้เราตลอดใช่ครับพี่ปิ๊กเนี่ยบอกว่าอย่างนี้ครับพี่เต๋อพรุ่งนี้ทางพี่ปิ๊กเขาบอกกับทางเจ้าแขวงไว้แล้วครับทางภรรยาของทางท่านเจ้าแขวงเขาจะรอรับของที่เรานำไปบริจาคโอ้ขอบคุณมากๆเลยครับผมเอาขึ้นนี่ว่าการประสานงานเนาะพอแล้วบอกได้อยู่บอกแล้วที่พวกนี้พวกขึ้นแล้วไปเช็คยางดีๆเด้อตื่มลมซะอีกจะหน่อยก็ได้เด้อยางรถพี่กันจะออกว่าเอาตัวที่มันโอเคครับสำหรับค่าใช้จ่ายเราก็จะอะไรนะเดี๋ยวจะแจ้งให้ทีหลังนะครับครับผมรายชื่อผู้ที่รับบริจาคนะครับสำหรับผู้ที่บริจาคนะครับต้องขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณครับขอบคุณพี่น้องทุกท่านทุกคนเลยนะครับไม่ต้องกังวลใจนะครับเงินทุกบาททุกสตางค์เราจะใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะครับในการอำนวยความสะดวกในการเดินทางทุกต่างๆพวกเหล่านี้แหละครับที่เราต้องช่วยกันนะครับทั้งรถทั้งอะไรต่างๆนะครับที่เราจะต้องใช้จ่ายต่างๆเราจะใช้ให้เกิดประโยชน์ที่สุดเนาะอันนี้แจ้งให้พี่น้องได้ทราบก่อนนะครับไม่ว่าจะซื้อของต่างๆเราก็มี
บินไปเสร็จนะครับไปซื้อของที่แมคโครมาเพิ่มก็ต้องไปซื้อมาเรียบร้อยหลายส่วน แล้วก็จะต้องเตรียมนะครับแบ่งไว้เป็นค่าใช้จ่ายที่จะต้องออกไปเดินทางออกไปรับของนะครับกับพี่น้องนะครับบางท่านที่ไม่สามารถที่จะเข้ามาส่งของได้นะครับเราก็จะออกไปรับนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมต้องหารถที่จะเตรียมที่จะออกไปรับของนะครับแต่ละที่ก็จะเป็นบริษัทสยามนิสสันนครพนมนะครับท่านผู้จัดการพิพัฒน์นะครับท่านก็ให้สีภรรยาของท่านเตรียมของไว้ให้ละวันพรุ่งนี้นะครับเฮียโหน่งนะครับแล้วก็ทางเดอะพิซซ่าคอมพานีด้วยนะครับพี่ปิ๊กคนสวยของเรานะครับเซเว่นเส้นนะครับที่จะมอบของในวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับแล้วก็อีกหลายๆท่านนะครับที่ติดต่อประสานเข้ามานะครับให้พวกเราไปรับของนะครับพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ผมต้องหารถนะครับในรถน้องเก๋ไม่ว่างนะครับพรุ่งนี้ดีใจมากๆเลยครับเห็นแบบนี้นะครับน้ำใจของพี่น้องเราทุกท่านทุกคนนะครับที่เข้ามาช่วยกันแบบนี้ดีใจมากๆเลยนะครับดูสิของนะคันที่3เกือบจะหมดแล้วนะครับโอ้รถคันนี้มันใหญ่จริง เอาลงจากรถ3คันนะครับยัดเข้าคันเดียวนะครับตัวเล็กแต่ใจใหญ่ใจใหญ่จริงๆนะครับสุดยอดเลยพรุ่งนี้ยังสามารถร่วมบริจาคได้นะครับพี่น้องครับเรารับทุกวันนะครับรับเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวพอรถกลับมานะครับเราก็จะเอาไปอีกนะครับทยอยไปอีกนะครับเราก็จะจัดเตรียมไว้แบบนี้แหละนะครับเดี๋ยวต้องกันเขากลับมาเราก็จะเตรียมของไปอีกนะครับนี่หลานสาวผมนะครับนี่ซื้อมาจากไหนก็ฮะเทซ่าเทซ่านะครับลูกสาวของคุณโทนี่นะครับดีใจแล้วสตีฟอยู่พุ่นสตีฟอยู่ห้องการที่มึงไปกี้นี่มันปะไปเก็บเครื่องอยู่ห้องการมันปะห้องการสตีฟมันปะใกล้ๆกันติดกันผมก็ไปเปิดสำนักงานอยู่หันพอดีติดกันกับห้องการสตีฟแหละห้องการเก่าห้องการเก่าไม่แมนห้องการเก่าขึ้นที่เนี่ยคันนี้ฟอร์จูเนอร์ได้ครับได้มันไฟใช่ไหมคันนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับดูสิคันนี้นะดูรถคันนี้สิ หน้าจนลอยนะหน้าจนลอยเลยนะครับเนี่ยของบริจาคเยอะนะครับนะเราจะเตรียมที่จะเดินทางพรุ่งนี้นะครับโดยน้องกันครับค่อยๆไปเนาะพรุ่งนี้ผมข้ามมาพรุ่งนี้6 โมงก็มาแล้วแต่ทีนี้ผมคิดว่าให้พี่เขาไปก่อน1-2 ชั่วโมงผมจะไล่ตามเขาทันพอดีเพราะว่าเดี๋ยวกว่าจะไปถึงนู่นมันจะมืดถ้ามานั่งรอกันทั้งหมดเอาป้ายกินหน่อยสุดท้ายที่มีกี่แผ่นนะ2 แผ่นใช่ไหม3 แผ่นติดรถผมอีกอันช่วยติดเดี๋ยวเขาถ่ายรูปรวมทีมงานได้ป่ะเดี๋ยวเราไปสั่งทำเพิ่มอีกพรุ่งนี้นะตอนที่เราเอาไปรับของนะรถไม่ได้ว่าเอาหลังเอาท้ายรถนี่แหละพอถ่ายรูปภาพรวมได้ป่ะมาเร็วก้าวมาอันนี้ก็ได้ข้างหลังนี่มาอยู่นี่มาเร็วเมื่อไรครับเราปล่อยไปนี้เลยเหรอมีคนเฝ้าข้างหลังยังไงเดี๋ยวแกจัดการเดี๋ยวแกเคลียร์พรุ่งนี้ไม่ได้วันนี้ขากบ่เดี๋ยวถึงเวลาตอนไปเอาเสื้อมัดเดียวเดี๋ยวปิดข้างหลังเสร็จแล้วผ้าใบอันนี้เดี๋ยวเรากลับไปด้วยก็ได้น่าจะได้ใช้อีกส่วนหนึ่งนะซื้อใหม่เลยซื้อใหม่โอเคซื้อได้งั้นนะโอเคเอาไปปิดหลังเพราะไม่ปิดก็มีถลายน้อยไปไหมจะซื้ออะไรอัดให้มันเต็มกว่านี้ไหมหมดคนแล้วพี่มันยางดูยางเครื่องหลายอยู่ไม่เอาเบาๆหรือว่าพวกเบาๆจะช่วยอัดไปให้อีกยังมีที่อื่นนะผมก็ไม่ไหวแล้วดูหน้าลอยแล้วนี่ผมก็ดูเดี๋ยวเอาอันนี้ไปอันด้วยนี่ข้าวหงเอามาเดี๋ยวโทษครับเดี๋ยวขอข้าวหง
นี่คือน้ำใจของพี่น้องชาวไทยแล้วก็พี่น้องชาวสปป.ลาวด้วยนะครับที่มาร่วมประกอบส่วนกันนะครับที่จะนำของหรือเครื่องนะครับที่ได้รับการบริจาคมาจากทางคนไทยและก็ชาวต่างชาติอีกหลายชาติเนาะที่มาร่วมกันเนาะจะเอาไปช่วยเหลือพี่น้องทางอัตตปือนะครับที่เกิดปัญหาเขื่อนแตกนะครับน้ำท่วมนะครับแบบเฉียบพลันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ได้ยินข่าวว่าสูญเสียนะครับไปหลายชีวิตทีเดียวนะครับยังบ่สามารถที่จะตรวจสอบได้นะครับเพราะว่ายังอยู่ในช่วงของวิกฤตอยู่นะครับน้ำยังท่วมหลายอยู่นะครับแต่ก็หวังว่าพี่น้องสิปลอดภัยกันมากที่สุดนะครับพี่น้องครับและที่ได้ยินกันมานะครับว่าตอนนี้น้ำนะครับมวลน้ำเนี่ยก้อนใหญ่กำลังไหลลงไปเนาะบ่าวภูมิเนาะจะหนักกว่านี้อีกจะข่าวว่านะจะข่าวว่าวันสองวันนี้จะหนักกว่านี้อีกเพราะว่าน้ำมวลใหญ่ใกล้จะถึงแล้วกำลังไหลไปเรื่อยๆแม่นบ่ใช่ครับใช่ครับเพราะว่ามันเทออกไปแบบแห้งเลยเนาะแบบเป็นก้อนเลยเนาะมันก็เลยท่วมแบบนักเลยนะครับท่วมพอดหลังคาเนาะท่วมหลังคาบ้านหลังคาเฮือนนั่นน่ะไปถึงท่านยังมาก600 โลเพราะมันหนักแค่น้ำหนักแค่น้ำนิดเดียวน้ำประมาณตื่มลมยางสักหน่อยบ่ต้องตื่มหลายดอกตื่มหลายมันสิแข็งพวกมันสิแรงอัดมันสิหลายให้มันยืดหยุ่นจังหน่อยยางมาทางไหนเนาะเต็มทั้งรถเลยครับรถจนยางแปรเนาะคันนี้ รถจนยางแปรเลยได้พี่น้องเพื่อจะเอาของไปอัตตปือเนาะมืออื่นเนาะขอบใจหลายๆจากใจคนลาวทั่วประเทศครับผมยินดีนะครับเนาะขอบใจเด้อขอบใจหลายๆเด้อสู้ๆวัสันวาเนาะขอบใจนะครับเข้ากับยินดีครับยินดีนะครับขอให้ได้ซอยเรือกันแบบนี้แหละพี่น้องนะครับคนไทยคนลาวบ่ถิ่มกันนะครับผู้ใดว่าสิถิ่มกันจักเทื่อเนาะพี่น้องห่วมสายเลือดเดียวกันเนาะทั้งเบิดโลกอันนี้นะครับคนนี่เป็นพี่น้องห่วมโลกห่วมสายเลือดเดียวกันเบิดนะครับเพราะว่าเลือดของคนประเทศใดก็ยากครับสามารถบริจาคให้กันได้นะครับทั่วโลกเลยนะครับกำลังมัดเครื่องเนาะเพื่อความปลอดภัยในการเดินทางเนาะอันนั้นกับเจ้าหน้าที่ได้เพิ่นมามัดซอยค่ะนะเจ้าหน้าที่ของการได้อันถือฟางอยู่นี่นะบ่ได้แม่นอันพนักงานทางใดได้เจ้าหน้าที่อยู่ครัวนี่แหละมามัดจบเจือเราก็ได้เบิ่งดูหาโอ้ยน้ำใจเนาะอันนี้เนาะดีใจเด้ปลงโปงเปงจวดเลยเนาะครับสำหรับพวกนี้ใครที่สนใจจะลงคลิปไปด้วยก็อินบ็อกซ์เข้ามาได้นะครับระหว่างทางนะครับใช้รถคันนี้เนาะเดินทางเนาะเนี่ย234ครับต้องกลับครับซื้อเลยครับทะเบียนรถเพื่อนเนาะนี่ภูมิเนาะ8234นะครับ8234ได้กำแพงนครรถที่จะใช้เดินทางมืออื่นไปอัตตปือพี่น้องจะแม่นตาหักเนาะบริเวณสะพานนะครับข้ามฝั่งสปป.ลาวเนาะครับวันนี้ครับดีใจหลายครับดีใจหลายที่เขาได้มีโอกาสมามีส่วนร่วมนะครับในการที่จะหับไส้เนาะเป็นการฮักเพื่อนบ้านนะครับคือฮักตัวเองนะครับในสุภาษิตที่เขาถือกันเนาะว่าจงฮักเพื่อนบ้านให้เหมือนฮักตัวเองเนาะนี่เสี่ยวนะครับดีใจหลายๆนะครับเอาสิสอยกันเนาะกอบส่วนกันให้มันสมบูรณ์นะครับด้วยความหักนะครับด้วยความหักที่เขาสิส่งไปให้พี่ให้น้องเบิดสมองสุบอนนั่นแหละนะครับที่ทางเกิดปัญหาน้ำท่วมนะครับในกับพี่น้องกับสู้ๆด้วยครับเด้อ
บ่าวเตอและทีมงานทุกคนนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับขอให้พี่น้องโชคดีทุกคนครับ เข้าดีกันเข้าดี ไปงามเลยฮะโอ้ นั่งเลยนั่งลงเลยนั่งลงเลย มาสุดยอดเลยโอ้อันนี้สะพานข้ามแม่น้ำโขงนะครับ มากับบ่าวภูมิใจนะครับ มาจากฝั่งสปปลาวนะครับ หลังจากที่เราเอาของไปส่งให้กับพี่น้องชาวลาวนะครับ เพื่อจะไปช่วยเหลือชาวอัตตปือนะครับได้โชเฟอร์มือหนึ่งนะครับบ่าวภูมิใจเดินทางกลับไปนครพนมนะครับอันนี้นะครับบรรยากาศสวยงามนะครับว่าในรถเราก็จะไม่เท่าไหร่นะครับมัวๆหน่อย ถ้าเกิดว่าเราไปเลยไม่ต้องนั่งสนใจตายขาด